สวัสดีครับวันนี้เนี่ยก็จะเข้ามาสู่ในเรื่องของการสอนการใช้งานในส่วนของตัว trackpad นะครับแล้วก็การตั้งค่าในส่วนของตัว trackpad กันบ้างแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหลักๆที่แบงค์อยากจะให้เรียนรู้ก่อนเลยซึ่งทุกคนเนี่ยควรจะต้องเรียนรู้ก่อนเลยนะครับในส่วนของการใช้งานตัว MacBook กันนะครับการใช้งานของตัว trackpad เนี่ยมีรูปแบบการใช้งานกี่รูปแบบบ้างแล้วก็มีการตั้งค่าอย่างไรบ้างเดี๋ยวแบงค์จะพาทุกๆคนไปดูกันเลยนะครับโดยเริ่มต้นนะครับเราจะมาที่ในส่วนของตัว System Setting นะครับเมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยครับให้เราเลื่อนนะครับลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับการเลื่อนก็คือใช้2นิ้วนะครับเลื่อนปัดเลื่อนขึ้นไปนะครับก็จะเป็นการเลื่อนลงเหมือนเราดึงหน้าต่างนะครับโอเคแล้วเราก็ทำการกดคลิกนะครับไปที่ trackpad นะครับซึ่งทางด้านขวาตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีนะครับแบ่งอยู่ด้วยกันเป็น3หมวดนะครับโดยหมวดแรกเนี่ยครับก็จะเป็นในส่วนของตัวหมวด point and click นะครับชื่อก็ตรงตัวเลยมันเหมือนเป็นการคลิกนั่นเองนะครับซึ่งการคลิกมีกี่รูปแบบบ้างตรงนี้เขาก็จะมีการสาธิตให้เราดูเลยนะครับว่าการกดคลิกทำอย่างไรบ้างนะครับให้เราดูจากทางภาพตรงทางด้านซ้ายนี้นะก็จะเป็นการบ่งบอกว่าเรากดยังไงเนาะถ้าเป็น1จุดก็คือ1นิ้วนะครับถ้าเป็น2จุดก็คือ2นิ้วนั่นเองภาพทางด้านขวาเนี่ยมันก็จะมีการพรีวิวออกมาให้ดูด้วยเช่นเดียวกันว่าเมื่อเรากดคลิกแล้วเนี่ยจะมีการตอบสนองอะไรบ้างนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีการตั้งค่าตัว tracking speed ด้วยนะครับก็คือจะเป็นการตั้งค่าตัว cursor mouse นะครับว่าอยากจะให้มันเคลื่อนที่ได้รวดเร็วไหมหรือว่าจะเป็นแบบเคลื่อนที่แบบช้านะครับซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเนี่ยอยากจะตั้งค่าเลยแล้วแต่ถนัดแล้วแต่ชอบเลยนั่นเองนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการคลิกนะครับก็คืออยากจะให้มันตอบสนองเนี่ยรวดเร็วไหมนะครับผมทั้งนี้นะครับก็จะมีในส่วนของการปรับแต่งเพิ่มเติมด้วยอย่างเช่นในส่วนของการใช้งานตัว force click นั่นเองนะครับ trackpad ของ MacBook เนี่ยก็จะมีความพิเศษนิดนึงนะครับว่าตัว trackpad เนี่ยมันจะมีการกดนะครับได้หลากหลายสเต็ปตามน้ำหนักของเรานะครับซึ่ง force click เนี่ยก็คือการกดค้างเข้าไปโดยการลงน้ำหนักเพิ่มมากยิ่งขึ้นตรงนี้เนี่ยเราก็มีการปรับแต่งเอาไว้นะครับว่าในหมวดของการ look up นะครับคือดูข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยให้เราทำการกด force click นะครับก็คือกดคลิกนะครับลงน้ำหนักลงไปลึกๆนะครับโดยการใช้1นิ้วเนี่ยก็จะเป็นการกด look up เพื่อดูไฟล์ต่างๆนะครับอย่างเช่นผมอยากจะดูไฟล์นี้นะครับผมกดคลิกนะครับคลิกค้างแบบนี้เลยกดลงน้ำหนักเข้าไปมันก็จะเป็นการพรีวิวไฟล์แบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่ว่าจะเป็นการตอบสนองในรูปแบบไหนนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะแล้วแต่นะครับว่าจะเป็นการตอบสนองในรูปแบบไหนนะครับก็ขึ้นอยู่ที่ไฟล์ต่างๆด้วยนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของการแตะคลิกขวานะครับตรงนี้ก็จะมีภาพนะครับพรีวิวให้ด้วยเช่นเดียวกันว่าเราควรจะแตะยังไงนะครับคลิกขวาก็คือใช้2นิ้วแตะไปที่ trackpad แบบนี้เลยนะครับเราก็สามารถตั้งค่าได้อีกว่าถ้าเราจะคลิกขวาเนี่ยเราจะกดแบบไหนได้บ้างก็จะมีในส่วนของกดคลิกนะครับขวาไปที่ right corner ก็คือทางด้านมุมขวาล่างตรงนี้ก็สามารถปรับแต่งได้เลยนะครับแล้วแต่ชอบเลยนั่นเองทางนี้เนี่ยในการที่เราเข้ามาตั้งค่าในส่วนของตัว trackpad เนี่ยมันก็จะเปรียบเสมือนเป็นการที่เราเนี่ยเข้ามาเรียนรู้การใช้งานตัว trackpad ไปในตัวด้วยนะครับในหมวดถัดไปเลยเนี่ยก็จะมีในส่วนของการ scroll and zoom เพื่อนๆก็ลองเข้ามาดูได้เลยนะครับว่าการ scroll หน้าต่างนะครับไปมาเนี่ยเรามีวิธีการทำยังไงบ้างก็ให้เราเลือกนะมาดูในแต่ละหมวดเลยนะครับอย่างเช่นการ scroll แบบนี้นะครับก็จะเป็นการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับว่าเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงยังไงนะครับการซูมอินซูมเอาท์นะครับการขยายนิ้วมือนะครับก็ดูตามที่เขาสาธิตได้เลยนะครับสมาร์ทซูมนะครับให้การทำการแตะไปที่ trackpad 2 ครั้งนะครับหรือการ rotate นะครับต่างๆในส่วนของการหมุนรูปภาพนะครับในการใช้แอปตัวแต่งรูปภาพต่างๆเนี่ยเราก็สามารถทำการ rotate ตัวรูปภาพของเราเนี่ยได้ผ่านทางการใช้ trackpad โดยใช้2นิ้วแบบนี้ได้เลยนั่นเองนะครับถัดมาก็จะเป็นการควบคุมในรูปแบบอื่นๆนะครับก็จะมีเป็นการใช้งานเป็นฟังก์ชันเป็นฟีเจอร์ต่างๆบน MacBook และนะครับเราก็สามารถมาดูได้เลยว่าตัว trackpad ของเราเนี่ยใช้งานได้ในรูปแบบไหนบ้างอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นการสวิปนะครับตัวเพจนะครับของเรานะครับเมื่อเราเปิดอย่างเช่นผมจะสาธิตให้ดูเลยแล้วกันนะครับอย่างเช่นผมเปิดเว็บ Apple มาสักเว็บหนึ่งนะครับแล้วก็ทำการเสิร์ชไปที่ตัว MacBook Air นะครับผมอยากจะสวิปกลับไปที่เพจเก่าเมื่อกี้นะครับในหน้าต่างเก่าผมก็ทำการเลื่อนไปทางขวานะครับโดยใช้2นิ้วนะครับหรือผมอยากจะกลับไปผมก็เลื่อนไปทางซ้ายแบบนี้นั่นเองครับเขาก็จะมีการสอนการใช้งานนะครับเพื่อนๆอาจจะลองนะครับทำนะครับก็คือเปิดหน้าต่างตัว trackpad ขึ้นมาหน้าต่างนึงนะครับแล้วก็เปิดในส่วนของตัว
หน้าต่างตัวแอปพลิเคชันที่เราต้องการจะลองทดสอบเนาะแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็ลองทำตามเขาดูเลยลองให้เขาพรีวิวให้จบก่อนแล้วเราก็ทำตามนะครับไปได้เลยแบบนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการเปลี่ยนตัวเดสก์ท็อปต่างๆตรงนี้เดี๋ยวแบงค์จะมาสาธิตอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับก็ให้รู้ว่าเราเนี่ยสามารถมาเรียนรู้นะครับการใช้งานตัว trackpad ได้ในที่การตั้งค่า trackpad นั่นเองนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นการสอนการใช้งานแล้วก็สอนการตั้งค่าตัว trackpad แล้วนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ใช้ตัว trackpad กันได้อย่างเชี่ยวชาญแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับยังไงวันนี้เนี่ยแบงค์ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ